สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวกับเชฟที่มีรอยยิ้มน่ารักที่สุดในประเทศไทยเชฟปูครับวันนี้ครับเราจะมาทำเมนูปลาเพื่อสุขภาพครับเป็นเมนูที่คลาสสิกมากๆเลยเมนูนี้มีชื่อว่าปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนจะไปลงมือทำกันครับสำหรับเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีปลากระพงสดๆแบบนี้น้ำซีอิ๊วนะครับอย่างดีแกะจากขวดแบบใหม่ๆเลยสำหรับผักนะครับที่จะมาทำน้ำซีอิ๊วก็ต้องมีรากผักชีรากขึ้นฉ่ายโคนต้นหอมนะครับหอมแดงกระเทียมขิงแล้วก็เห็ดหอมครับหมู3ชั้นนะครับเลือกแบบที่มันน้อยต้นหอมซอยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงซอยเห็ดหอมซอยน้ำตาลตัวนี้เป็นน้ำตาลกรวดนะครับผมชวงเจียวหรือพริกหอมนะฮะพริกไทยดำซีอิ๊วดำเหล้าจีนน้ำมันงาเอาตอนนี้ส่วนผสมครบหมดแล้วนะครับไปลงมือทำกันเลยครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนแรกสำหรับเมนูปลานึ่งซีอิ๊วทีเด็ดของมันเนี่ยก็ต้องอยู่ที่น้ำซีอิ๊วนะฮะผมเริ่มทำน้ำซีอิ๊วก่อนเลยคุณผู้ชมโดยการใส่น้ำมันลงกระทะนะคุณผู้ชมครับผมมีนี่รากผักชีนะฮะรากขึ้นฉ่ายเขาเรียกจริงเขาเรียกโคนพวกโคนต้นหอมโคนขึ้นฉ่ายนะฮะผมจะไปย่างในกระทะก่อนสิ่งที่ผมต้องการก็คือน้ำมันหอมระเหยนะฮะจากผักพวกนี้ให้มันกระจายอยู่ในน้ำซีอิ๊วของผมนะครับนี่เห็ดหอมนะฮะใส่ลงไปขิงหอมแดงกระเทียมนี่ไม่จำเป็นที่ต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องการตุ๋นเนี่ยค่อนข้างนานนะครับเพื่อที่จะได้รสชาติจากพวกผักต่างๆของเรานะฮะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยหั่นชิ้นเล็กเกินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะไหม้ฮะข้อดีในขั้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะย่างผักผมจะไม่ใช้คำว่าผัดนะเพราะผัดนี่มันต้องผัดเร็วๆใช่ไหมเราต้องการย่างให้เขามีสีเหลืองๆหน่อยแล้วก็มีความเกรียมหน่อยนะฮะขั้นตอนนี้จะทำให้เราได้กลิ่นเหมือนเขาเรียกว่ากลิ่นควันน่ะอยู่ในน้ำซีอิ๊วของเรานะครับไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะไม่ต้องกลัวบางคนถามว่าเอาแล้วถ้าผักมันไหม้กินเข้าไปจะเป็นมะเร็งไหมผมบอกเลยว่ามันไม่เป็นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วผักเนี่ยโดยตัวของมันเนี่ยเป็นเหมือนกับโมเลกุลคู่อ่ะเวลากินเข้าไปมันไม่ไปจับตัวกับเซลล์ในร่างกายของเรานะฮะรับรองปลอดภัยนะฮะเพราะผมก็ใช้วิธีการนี้ทำกับข้าวที่บ้านมาโดยตลอดยังไม่มีใครเป็นไรนะฮะถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเติมน้ำมันเล็กน้อยวับเดี๋ยวผมขอเวลาย่างก่อนนะคุณผู้ชมกลับมาดูว่าแบบไหนถึงเรียกว่าใช้ได้แล้วนะครับสักครู่ครับคุณผู้ชมสังเกตผักในกระทะตอนนี้นะครับเขาจะเริ่มมีสีเหลืองแล้วก็มีความเกรียมเหมือนไหม้เล็กๆนะฮะไม่ใช่ไหม้แบบดำปีหลีเลยนะไหม้แบบนิดหน่อยแล้วถ้าคุณผู้ชมกำลังทำขั้นตอนนี้อยู่ที่บ้านนะฮะสังเกตได้ว่ากลิ่นนี้มันหอมแบบพิเศษอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันมีกลิ่นหอมที่แบบไม่ใช่แค่ผักสดๆแล้วลงไปต้มคุณผู้ชมนะต่อไปเราจะใส่ด้วยชวงเจียวนี่เป็นพริกหอมของจีนนะฮะพริกไทยดำเม็ดนะครับใส่ลงไปไม่สามารถจะใส่ลงไปพร้อมกับผักได้เพราะอะไรเพราะของพวกนี้มันเม็ดเล็กๆมันเป็นของแห้งด้วยนะครับแล้วผมคั่วมาแล้วด้วยผมกลัวมันจะไหม้ก่อนฉะนั้นผมก็เลยทำการย่างผักก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องเทศนะครับโอเคตอนนี้ได้ที่แล้วผมใส่น้ำซีอิ๊วลงไปน้ำซีอิ๊วเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยจะเลือกยี่ห้อไหนก็เอาแบบที่คุณผู้ชมชอบนะครับแต่ขอเตือนเอาไว้ก่อนให้ใช้น้ำซีอิ๊วแบบที่แกะขวดใหม่
นะอย่าไปเอาไอ้แบบที่มันอยู่ในครัวมันนานแล้วมันก็แบบดำปีๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะมันจะมีความเค็มมากแล้วก็กลิ่นหอมมันหายไปหมดแล้วนะฮะฉะนั้นใช้ซีอิ๊วที่แบบแกะขวดใหม่ๆเลยจะเอายี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกนะฮะใส่น้ำซีอิ๊วลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไปครับน้ำตาลกรวดเนี่ยมันจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีความหวานแต่ว่าเขาไม่ได้หวานแหลมเหมือนน้ำตาลทรายนึกออกไหมแล้วเขาก็จะไม่ได้มีกลิ่นหอมแบบมะพร้าวเหมือนพวกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกอะไรอย่างนี้มันเหมาะสำหรับจะมาทำพวกก๋วยเตี๋ยวไม่ทำลายรสชาตินะฮะแล้วก็ไม่ทำลายกลิ่นของอาหารด้วยเหมาะสำหรับเมนูต้มซีอิ๊วอันนี้แหละตอนนี้ใส่น้ำตาลกรวดลงไปแล้วหมู3ชั้นครับตัวนี้เนี่ยผมจะใส่ลงไปเพื่อให้น้ำซีอิ๊วของผมเนี่ยครับมีรสชาติที่เข้มข้นปกติแล้วผมไม่ได้ใส่แค่หมู3ชั้นอย่างเดียวนะใส่ปลาลิปโป้แห้งด้วยคือปลาลิปโป้นี่คือปลาตาเดียวตากแห้งนะครับแล้วผมก็ไปย่างก่อนแล้วก็มาเติมลงไปเพียงแต่ว่ามันหาซื้อยากอาจจะต้องเข้าไปที่ตลาดเฉพาะนะฮะแล้วคิดว่าคุณผู้ชมก็คงไม่ได้อยากจะใช้มันเท่าไหร่นะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมทำที่บ้านผมแนะนำว่าให้เอาพวกกระดูกปลาหรือว่าพวกกะโหลกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะเอาเหงือกออกเอามาต้มแทนได้นะครับผมโอเคสำหรับซีอิ๊วดำนะฮะเดี๋ยวผมจะไปใส่ตอนที่มันน้ำซีอิ๊วเนี่ยมันได้ที่แล้วผมขอเอาไปตุ๋นแบบนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับระหว่างนี้ผมก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราทำน้ำซีอิ๊วเสร็จแล้วเราไปนึ่งปลากันต่อครับผู้ชมอย่าลืมน้ำซีอิ๊วของเรานะครับมันต้มเปล่าๆไม่ได้นะเพราะยิ่งต้มมันก็ยิ่งงวดมันก็ยิ่งเค็มใช่ไหมครับเราเติมน้ำเปล่าครับเติมให้มันอยู่ระดับเดิมอยู่ตลอดเวลานะครับหรือมากกว่าเดิมหมั่นเติมนะฮะเพราะว่าระหว่างที่เราตุ๋นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือรสชาติจากพวกผักนะฮะต่างๆนะครับแล้วรสชาติจากหมู3ชั้นด้วยแล้วก็ใช้เวลาตุ๋นเนี่ยจริงๆแล้วจะให้ดีค่อนข้างนานนะฮะ40 นาทีถึง60 นาทีฉะนั้นหมั่นเติมน้ำลงไปเรื่อยๆน้ำจะไปช่วยให้ซีอิ๊วนั้นมันไม่ไหม้นะครับและช่วยทำให้พวกผักต่างๆเนี่ยคายเขาเรียกรสชาติออกมาด้วยนะครับอย่าลืมเติมน้ำนะเดี๋ยวไหม้นะโอเคเดี๋ยวน้ำซีอิ๊วได้ที่แล้วนะครับเราค่อยมานึ่งปลากันครับครับสำหรับส่วนของการนึ่งปลานะฮะผมจะเอาผักเนี่ยมาลองนิดหน่อยกันพวกขึ้นช่ายต้นหอมอะไรที่มันเหลือนะครับมาลองไอตัวปลานิดหน่อยเพราะว่า1เลยเดี๋ยวผมจะจัดเสิร์ฟคุณผู้ชมใช่ไหมแล้วผมจะย้ายปลามันจะย้ายยาก2เนี่ยมันอาจจะช่วยเรื่องการดับกลิ่นคาวนะครับแต่ถ้าปลาคุณผู้ชมสดเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะก่อนนึ่งผมก็โรยขิงนะครับเอาเหล้าจีนใส่ลงไปเล็กน้อยที่ปลานะฮะนี้แล้วก็น้ำมันงานะครับเล็กน้อยแล้วก็เห็ดหอมผมชอบกินมากเลยผมใส่ลงไปด้วยเสร็จเรียบร้อยทริคในการนึ่งปลาให้มันฟูนะฮะให้มันฟูขาวเนี่ยคุณผู้ชมต้องตั้งซึ้งเนี่ยให้น้ำเนี่ยร้อนจัดก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอาปลาลงไปนึ่งนะอย่าเปิดแบบไฟให้มันแรงมากจนเกินไปเพราะว่าเราต้องการให้มันสุกจากไอ้น้ำนะอย่าลืมแล้วก็ปิดฝาส่วนจะใช้เวลากี่นาทีเนี่ยมันอยู่ที่ขนาดของปลานะอย่างวันนี้ผมใช้ปลาประมาณสัก5 ขีดผมก็คิดว่า15 นาทีก็น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอปลาสุกเรามาดูว่าขั้นตอนต่อไปก่อนจะเสิร์ฟทำไงครับคุณผู้ชมตอนนี้ปลาสุกแล้วนะครับถ้าเลยไปกว่านี้ก็น่าจะเสาแล้วแหละนะเอาแค่สุกก็พอเปิดฝาสวยงามเป็นยังไงเล่าร้อนออกดิร้อนคุณผู้ชมไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมมาซีอิ๊วดำนะยังใส่ไม่หมดใส่ให้หมดก่อนมีตัวน้ำนึ่งซีอิ๊วนะครับช่วยให้สีเข้มขึ้นทำไมเราไม่ต้มไปพร้อมกันเลยจริงๆถ้าคุณผู้ชมไปทำนะต้มไปพร้อมกันเลยก็ได้ไม่เป็นไรหยวนๆให้
ครับเมื่อคืนนอนน้อยนะฮะเบอร์นี่อันนี้เขาเรียกว่าหม้ออันนี้เขาเรียกว่าตะแกรงถูกนะโอเคกรองน้ำออกครับวับจะบอกว่ากลิ่นนี้แบบว่าเตะจมูกมากๆเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวขอประมวลผลในสมองก่อนแล้วเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟเองครับคุณผู้ชมเทน้ำซีอิ๊วใส่ลงไปในปลาแล้วคุณผู้ชมก็จกต้นหอมมาโปะเอาไว้บนหัวปลาแบบนี้นะครับเขียวๆมีขาวๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงที่เราบรรจงซอยเอาไว้นะครับโปะลงไปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับปลานึ่งซีอิ๊วที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับโลกของผมคนเดียวก็ได้แต่บอกได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมอยากได้สูตรอย่างละเอียดเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ร้อนมือขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ